สวัสดีชาวโลกนกกี้เองเนี่ยนกกี้เพิ่งไปอ่านข่าวมานะเขาบอกเกี่ยวกับตอนนี้ที่อเมริกามีเมนูเครื่องดื่มที่ฮิตก็ไม่รู้ฮิตขนาดไหนนะเพราะว่านกกี้ก็ไม่เห็นข่าวคราวทางแถบฟลอริดาเนอะอาจจะทางนิวยอร์กหรือทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนกกี้ก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าเมนูยอดฮิตนี้คือชานมไข่มุกชวนป่วยปีแปดกอใช่ มันคือยาแก้ไอนั่นเอง วันนี้นกกี้เลยอยากรู้ว่ามันอร่อยจริงๆหรือเปล่านกกี้ก็เลยนี่ชวนป่วยปีแปดกอนกกี้ก็เลยจะมาลองทำดูนะคะเขาบอกว่าในร้านแห่งนี้เนี่ยชื่อ Lab Laboratory หรือยังไงนี่แหละเขามีเมนูชานมนะคะชานมไข่มุกใส่ชวนป่วยเปียกแปกอก็จะมีอยู่ประมาณ5ชนิดจะมีพวกเปปเปอร์มินต์มีแต่อย่างหนึ่งที่เขามีแน่นอนเลยคือมิลทีนะคะนกกี้ก็ซื้อเป็นมิลทียี่ห้อที่นกกี้ชอบกินมากๆมาแล้วนกกี้ก็มีชาไทยของเรานะคะเดี๋ยวนกกี้จะมาลองดูว่ามันรสชาติจะเป็นยังไงปกตินกกี้ก็ชอบกินยาน้ำอันนี้อยู่แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไม่ได้ไม่สบายแล้วมากินยาเนี่ยก็ไม่แนะนำนะคะเพราะฉะนั้นเมนูนี้เด็กๆไม่ควรกินนะคะเด็กๆไม่ควรลองถ้าจะลองก็คงต้องให้อยู่ในการพิจารณาของผู้ปกครองนะคะนี่นกก็จะมาใส่นะคะส่วนผสมยาแก้ไอ1ช้อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นชานมไข่มุกอยู่แล้วนะคะแต่ไข่มุกมันไม่ออกมาแต่นกกี้ก็ทำไข่มุกต้องหักเองด้วยนะคะนี่นะคะไข่มุกเดี๋ยวเรามาดูว่ามันอร่อยหรือรสชาติเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาลองกันเพราะเขาบอกอย่างที่เคยมีเมนูฮิตไข่มุกกินกับอะไรก็อร่อยและนี่มันเป็นชานมไข่มุกเนาะแล้วใส่ชวนป่วยปีแปะกอเฮ้ยอร่อยมากคือจะบอกว่าอะไรรู้มะมันหอมเย็นชื่นใจมากเลยอ่ะมันจะหอมแบบคือชวนป่วยปีแปะกอมันอร่อยอยู่แล้วอะแล้วพอมาใส่ในนี้มันอร่อยจริงๆอะนกกี้ว่านะเดี๋ยวไม่นานอะจะต้องมีคนไทยทำขายจริงอร่อยอะอร่อยจริงๆไม่โกหกมันหอมหวานมากมันชื่นใจถ้าเปรียบเทียบมันก็คล้ายๆกับมีกลิ่นมิ้นท์แต่นี่มันไม่ใช่กลิ่นมิ้นท์มันก็เป็นของยาแก้ไออะมันหอมชื่นใจจริงๆนะแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่แนะนำให้เด็กๆกินนะคะเพราะว่าอย่างน้อยมันคือยาแก้ไออะยายังไงก็เป็นยาแล้วไม่รู้จะมีส่วนผสมทำให้มึนเมาอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเคยได้ยินข่าวที่เขาเอาโค้กกับยาแก้ไอมารวมกันแล้วทำให้กินแล้วเมาอันนี้นกกี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะอร่อยคราวนี้มาลองกับชาไทย1ช้อนเหมือนเดิมไม่ต้องใส่เยอะนะ1ช้อนนี่หอมกำลังดีนี่คือชาไทยที่ต้มแล้วใส่น้ำตาลแล้วนะคะชาเย็นบ้านเราอะค่ะหุยอร่อยติดใจอะ
ฮ้ยอร่อยติดใจอะทำไงดีอะมันจะเป็นอะไรยังไงไม่ดียังไงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดเขาเป็นเมนูขายที่อเมริกาได้อะนี่นะคะ ชาไทยใส่นมมันก็ต้องน่าจะปลอดภัยนะไม่อันตรายแต่ก็ควรกินในปริมาณที่พอเหมาะพอควรนะคะอะไรที่มันมากเกินไปก็คงไม่ดีเดี๋ยวมาลองกันรู้แล้วกลิ่นมันหอมๆเหมือนกับเฉาก๊วยหอมๆอะกินกับชาไทยก็อร่อยอ่ะมันหอมมันแบบคือชวนปุ๋ยไปกอมมันหอมจริงอ่ะชวนปุ๋ยไปกอมมันหอมจริงอ่ะผ่านอ่ะมันไม่ได้แค่ผ่านด้วยแล้วกินนะยืดเย็นคอลงมาอย่างนี้เลยอ่ะอร่อยว่าอ้วนมากก็มีคาพิโก้นะคะมีคนแนะนำมาว่าอร่อยเหมือนกันก็จะลองนะคะวันนี้น้ำตาลขึ้นแน่ค่ะแล้วถ้าเกิดชวนป่วยทำให้เมาได้จริงๆนกกี้ก็น่าจะเมานะคะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะมาทดลองนะคะลองให้รู้ค่ะแต่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงเป็นเมนูฮิตเพราะมันหอมมากจริงๆอะค่ะอร่อยอีกแล้วอะหรือว่าชวนป่วยปีแบบกอกินกับอะไรกินกับน้ำดื่มอะไรก็อร่อยมันหอมมากเฮ้ยสุดท้ายน้ำเฉาก๊วยค่ะเดี๋ยวล้างก่อนลองกินให้ครบสรุปกินไปแล้ว4 ช้อนจะเป็นไรปะเนี่ยนกกี้เอ้ยเล่นอะไรซนๆแต่นกกี้อยากรู้จริงว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าอ่ะนกกี้ก็อยากลองเนาะก็เลยมาลองให้เพื่อนๆดูด้วยอุ้ยน้ำเฉาก๊วยอ๋อกินให้มันรู้หลังจาก4 แก้วนี้นกกี้ว่านกกี้คงกินข้าวต่อไม่ได้นะเพื่อนๆนะเพราะตอนนี้น้ำมันมาถึงตรงนี้แล้วจะขึ้นคอแล้วค่ะนี่คือน้ำเฉาก๊วยนะคะมันมีเนื้อเฉาก๊วยอยู่ในนี้ด้วยไม่รู้เพื่อนจะเห็นหรือเปล่ากินกับน้ำเฉาก๊วยอ่ะรู้สึกว่ารสชาติมันปนกันจนไม่รู้สึกถึงความโดดเด่นของชวนป่วยปีแปะกอเนาะก็อร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อยแต่ว่ารสชาติไม่เห็นความแตกต่างเยอะมากอ่ะเพราะว่ารสชาติอาจจะเป็นในแนวทางเดียวกันแต่ก็อร่อยไม่รู้มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือเปล่าเพราะนกกินไปทั้ง4 ช้อนนะคะไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะแต่นกกี้แค่อยากรู้ว่ามันอร่อยจริงๆหรือเปล่าอร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยจริงอร่อยมากโอ้ยแล้วก็เป็นตาของอ้วนๆนกกี้กำลังจะไดเอทจบกันเลยคลิปนี้นกกี้ไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบาย